สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เรามาแชร์ประสบการณ์ขึ้นเครื่องบินคนเดียวมาต่างประเทศครั้งแรกเป็นยังไงแล้วผ่านตมอะไรบ้างและมาต่างประเทศวันแรกเรามีความคิดยังไงแล้วก็เจออะไรบ้างฉันมีเรื่องอะไรแบบตลกที่ตัวเองบื้องื้อเยอะมากพอไปถึงเช็คกระเป๋าชั่งน้ำหนักอะไรเรียบร้อยเนาะมีแบบครอบครัวมาส่งตามปกตินั่นแหละพอเครื่องขึ้นบินแล้วเราจะบินประมาณแบบ13ชั่วโมงอะก็ฉันอะนั่งติดหน้าต่างพอดีเวลาเราอยากเข้าห้องน้ำหรือว่าปวดฉี่แบบนี้เนาะเราก็แบบจะบอกพี่คนข้างๆซึ่งแบบพี่คนข้างๆน่ะเขาก็เป็นต่างชาติแล้วกลัวแบบไม่กล้าคุยกับเขาเนาะเพราะว่าภาษาอังกฤษเราก็งึงะแบบนี้น่ะ ทีนี้พอเราอยากเข้าห้องน้ำใช่ไหมฉันก็บอกว่าหนูขอไปเข้าห้องน้ำหน่อยได้ไหมพูดเป็นภาษาอังกฤษนะแบบพูดช้าๆเนาะพอฉันอะไปถึงหน้าห้องน้ำเนาะฉันก็ยืนอยู่ประมาณแบบ1 นาที2 นาทีนั่นแหละประตูห้องน้ำของการบินไทยน่ะเขาจะตอนที่ฉันมาน่ะการบินไทยเขาประตูห้องน้ำเขาจะเป็นแบบพับใช่ไหมแล้วฉันน่ะไปยืนอยู่แล้วก็ไปผลักหรือว่าไปดึงฉันก็ผลักแล้วก็ดึงไม่ได้แบบผลักแรงนะผลักแล้วก็ดึงมาแล้วทำไมมันไม่เปิดวะแล้วก็ยืนงงอยู่ประมาณแบบ2-3 นาทีทีนี้พี่ที่เขานั่งอ่ะข้างๆฉันอ่ะแกน่าจะเห็นฉันไม่รู้เปิดประตูแกก็เลยเดินมาช่วยเป็นพี่ผู้ชายด้วยนะแกก็เดินมาแล้วก็เปิดประตูให้ฉันแล้วฉันก็ยืนอายอยู่เธอ ยืนอายแล้วก็บอกว่าขอบคุณค่ะห้องน้ำเสร็จพอมานั่งใช่ไหมก็ยิ้มให้แกแล้วก็บอกว่าขอบคุณนะคะเวลาที่แบบเล่าคิดถึงเรื่องนี้ก็แบบจะหัวเราะตัวเองพอบินมาถึงอังกฤษเป็นครั้งแรกเราทำยังไงพอวันถึงอังกฤษใช่ไหมแล้วฉันมาถึงช่วงหนาวอากาศก็หนาวเนาะเราก็ใส่เสื้อแขนยาวกางเกงขายาวมาแบบเตรียมตัวแหละแต่ไม่ได้แบบมีเสื้อแจ็คเก็ตหนาอะไรมากเพราะว่าสามีแกบอกว่าเดี๋ยวพอมาถึงสนามบินเดี๋ยวโรยอยู่ข้างนอกแล้วก็เตรียมเสื้อแจ็คเก็ตไว้พอมาถึงสนามบินเครื่องจอดแล้วก็ตั้งสติแล้วก็พูดกับตัวเองว่าเดี๋ยวฉันจะดูคนข้างๆหรือว่าคนในเครื่องน่ะว่าเขาเดินไปทางไหนฉันก็จะเดินไปทางนั้นพอเดินออกมาจากเครื่องเนาะแล้วเขาก็จะมีแบบเราต้องผ่านตม.ก่อนผ่านตม.แล้วก็ค่อยออกมาเอากระเป๋าแล้วก็เขาเดินไปอีกนิดนึงก็จะเป็นที่แบบเอาไว้สำหรับให้ญาติของเราน่ะมารับทีนี้เริ่มมาจากตม.ก่อนเดินมาถึงพี่ตม.เนาะพี่ตม.ฉันโชคดีอ่ะไม่รู้ไปอ่านรีวิวมาหลายๆที่แกบอกว่าตม.โหดบางตม.ก็ใจดีแต่ฉันน่ะเจอตม.ที่ค่อนข้างที่จะใจดีถามไม่เยอะนะถามประมาณแบบที่อยู่ชื่อสามีแล้วก็มาจากประเทศอะไร3 คำถามแค่นี้แกบอกโอเคไปได้ออกมาจากตม.ใช่ไหมคือคนอื่นเข้าไปหมดแล้วไงเธอเราจะไปตามใครทีนี้ก็เดินค่อยๆเดินแล้วก็ดูแบบรอบข้างแม้แบบคนรอบข้างเขาเดินไปฝั่งไหนเนาะแล้วก็เดินเลาะแล้วก็อ่านป้ายด้วยอ่านป้ายบางคำอ่านออกบางคำก็อ่านไม่ออกบางคำอ่านออกแต่ก็แปลไม่ได้ก็มีนะแล้วพอเราออกมาเอากระเป๋าเนาะแล้วก็เดินไปอีกนิดนึงนั่นแหละเพื่อที่จะไปหาสามีเนาะก็จำไม่ได้แล้วก็แบบยืนงงว่าแบบสามีฉันไปไหนจริงๆแล้วน่ะสนามบินนะเขามีWi-Fi ให้ใช้นะแต่ฉันน่ะดันไม่รู้ไงดันไม่รู้ว่าเขามี Wi-Fi ให้ใช้แล้วก็ยืนมองหาสามีอยู่ตั้งนานทีนี้พอเราเจอกันแล้วใช่ไหมนางก็พาไปขึ้นรถไฟครั้งแรกในชีวิตขึ้นรถไฟใต้ดินในอังกฤษเข้าไปใช่ไหมเราเข้าไปเบาะเขาจะไม่ใช่แบบเป็นเบาะที่พลาสติกเหมือนที่ไทยเราอะเขาจะเป็นเบาะเป็นแบบเนื้อผ้าเหมือนโต๊ะโชฟานะเธอแล้วมันดูเหมือนไม่ค่อยสะอาดแม้แล้วรถไฟใต้ดินอะเสียงดังมากขนาดช่วงนั้นน่ะฉันจำได้ว่าเป็นช่วงฤดูหนาวใช่ไหมรถไฟใต้ดินร้อนมากแล้วแบบเสียงดังมากแบบนี้นะเวลารถไฟเขาวิ่งใช่ไหมเข้าไปในหูแบบ
ด้วยความแบบที่แบบเรามาจากไทยใช่ไหมรถไฟใต้ดินเราสะอาดมากเพอร์เฟกบริการคือดีมากทั้งรถไฟใต้ดินทั้ง BTS ยอมรับเลยว่าประเทศไทยคือสุดยอดสะอาดทีนี้พอเรานั่งอยู่ในรถไฟใต้ดินแล้วใช่ไหมคนที่นี่คุยโทรศัพท์ในรถไฟเสียงโคตรดังแล้วคุยกันเสียงดังมากนับถือเลยรถไฟเราเสียงเงียบเสียงสงบคือทุกคนจะแบบไม่คุยกันเสียงดังแบบเขาให้เกียรติกันแบบเนี้ยแต่ที่นี่ที่ส่วนตัวนะผมคิดส่วนตัวว่าที่นี่น่ะคนเขาคุยโทรศัพท์เสียงดังมากในรถไฟแล้วก็คุยกันเสียงดังมากคือปกติรถไฟใต้ดินที่นี่ก็เสียงดังอยู่แล้วคนก็แบบเหมือนแบบตะโคกใส่กันนะเธอก็แบบชอบแบบรู้สึกแบบอีหยังวะพอมาถึงบ้านแล้วใช่ไหมอยู่ได้ประมาณอาทิตย์หนึ่งเธอสิวขึ้นหน้าฉันเป็นอะไรที่แบบซีเรียสมากเลยนะเราเป็นแบบผู้หญิงใช่ไหมเราก็ต้องแบบซีเรียสกับการสิวขึ้นหน้าขึ้นตัวอะไรแบบนี้มาอาทิตย์แรกสิวขึ้นหน้าแบบเต็มเลยจ้ะแล้วก็สิวขึ้นตัวปัจจุบันก็ยังมีนะเป็นแบบสิวไปหาหมอมาแล้วหมอบอกว่าเป็นสิวแพ้น้ำแบบแพ้น้ำหรือว่าแพ้สารที่เขาใส่ในน้ำอ่ะเธอปัจจุบันก็ยังรักษาไม่หายแต่ตอนนี้รักษาแค่หน้าหายก็บุญแล้วพอมาถึงประมาณแบบ 2-3 วันแรกอะแล้วหิมะตกเธอเป็นครั้งแรกที่ฉันเห็นหิมะแล้วแบบคือแบบดีใจมากไม่รู้ว่าแบบดีใจยังไง ดีใจมากแล้วสามีนางก็บอกว่า 5-6 ปีหรือว่า10 ปีที่ผ่านมาที่ลอนดอนน่ะไม่เคยหิมะตกเลยนะเธอน่ะมีบุญมีวาสนามากเลยมาถึงแล้วก็หิมะตกพอหิมะตกแล้วใช่ไหมก็พากันไปเล่นหิมะที่สวนสาธารณะพากันไปปั้นตุ๊กตาหิมะพากันเดินไปนู่นเดินไปนี่เดินไปนั่นคือเยอะมากคือตื่นเต้นกับการเห็นหิมะสีขาวๆแต่พอเราอยู่ไปเรื่อยๆใช่ไหมรู้สึกว่าอากาศหนาวเราไม่ชอบว่าเธออยู่ไปเรื่อยๆแล้วแบบเวลาเราจะออกไปจากบ้านแบบนี้เราต้องแบบใส่เสื้อหลายๆชั้นใส่กางเกงหลายๆชั้นใส่รองเท้าหนาๆใส่ถุงมือถ้าเราไม่ใส่ถุงมือไม่ใส่อะไรหนาๆใช่ไหมนิ้วมือน่ะปวดมากแล้วแบบมันจะแข็งอยู่แบบนี้ฉันปวดนิ้วมากเลยบางทีเราแบบนึกอยากขี้เกียจแล้วคิดว่ามันก็ไม่ได้หนาวเท่าไหร่แต่ที่ไหนได้ถ้าออกไปข้างนอกแบบนี้ก็ต้องใส่ถุงมือถ้าไม่ใส่ก็คือมือจะแบบแดงแล้วก็แข็งแล้วก็เจ็บมากแล้วแบบเราขยับไม่ได้เลยอากาศหนาวแล้วช่วงที่เราอยู่คนเดียวอะเธอแล้วสามีนางก็ไปทำงานเนาะฉันน่ะอยู่คนเดียวนางก็บอกแหละว่าตัวปรับอุณหภูมิของบ้านที่ทำให้บ้านอุ่นน่ะทำยังไงแต่ฉันก็ลืมอาทิตย์หนึ่ง2 อาทิตย์โดยการที่ไม่รู้เลยว่าเปิดเครื่องทำความร้อนในบ้านยังไงฉันก็อยู่แบบหนาวๆแบบนั้นแหละซึ่งห้องที่ฉันอยู่น่ะเวลาฤดูหนาวก็หนาวมากเวลาช่วงแบบฤดูร้อนก็ร้อนมากเหมือนแบบห้องนะจะเอาอากาศเข้ามาในบ้านมากกว่าเนาะจะเดินไปเข้าห้องน้ำใช่ไหมก็แบบห่อตัวเหมือนนอนอ่ะก็เดินไปเข้าห้องน้ำแบบนั้นแล้วช่วงอากาศหนาวที่นี่เวลาซักเสื้อผ้าที่บ้านอ่ะเขาไม่มีเหมือนแบบเครื่องอบผ้าที่เขาแบบให้แห้งเลยเนาะแค่แบบซักแล้วก็ปั่นแห้งแล้วก็ตากแล้วตากเสื้อผ้าในช่วงฤดูหนาวคือกลิ่นเสื้อผ้าอับมากเราเป็นคนไทยไงเราคุ้นเคยกับเดดจ้าแล้วก็เครื่องซักผ้าไม่ใช่แบบพวกน้ำยาซักผ้าแบบเนี้ยกลิ่นหอมๆซึ่งฉันนับถือที่ไทยเลยว่าน้ำยาปรับผ้านุ่มหรือว่าแฟบซักผ้าที่ไทยติดเสื้อผ้าทนแล้วเราน่ะเป็นคนที่ชอบแบบ
เสื้อผ้ากลิ่นหอมๆมาเธอซึ่งมาแรกๆเรายังไม่คุ้นชินใช่ไหมรู้สึกว่าเวลาใส่เสื้อผ้าแบบเนี้ยเสื้อผ้าแบบมีกลิ่นอับตลอดแล้วก็ดมตลอดนะแบบทำไมกลิ่นแปลกๆเขาไม่มีพวกแบบน้ำยาปรับผ้านุ่มหอมๆเหรอซึ่งไปหาแล้วก็ไม่มีมาหลายๆแบบบริษัทแล้วก็ไม่ได้หอมเท่าบริษัทหนึ่งบริษัทที่ไทยที่ทำน้ำยาปรับผ้านุ่มหอมติดทนติดเนื้อติดตัวหอมตลอดเวลาเธอไม่ว่าจะแบบฤดูร้อนหรือว่าฤดูหนาวที่นี่เสื้อผ้าฉันก็ยังอับเหมือนเดิมอับตลอดเวลาทุกวันนี้คือชินไม่แน่ใจว่าแบบเขามีผลิตภัณฑ์ที่ทำให้เสื้อผ้าหอมนานๆเหมือนที่ไทยราคาจะแพงไหมยังไม่เคยไปหานะไปหาแค่แบบซูเปอร์มาร์เก็ตแบบธรรมดาน่ะเหมือนแบบที่คนทั่วไปเขาเข้าเนาะก็ไปหาแล้วลองหลายๆผลิตภัณฑ์แล้วก็ไม่มีมาถึงตอนแรกๆเนาะทางรัฐบาลหรือว่าทางออฟฟิศของเขานะเขาจะส่งไอ้บัตรเหมือนคล้ายๆกับบัตรประชาชนให้เรานะเอาไว้แบบใช้ในช่วงเวลาที่อยู่ที่นี่แต่ปัจจุบันน่ะเขาจะทำเป็นเหมือนแบบอิเล็กทรอนิกส์แล้วเราสามารถเข้าไปในโทรศัพท์แล้วก็มันจะมีในโทรศัพท์ในแอปพลิเคชันของเขาเนาะปัจจุบันเขาเลิกใช้ไปแล้วแต่ตอนที่ฉันมาน่ะเขายังใช้อยู่ทีนี้ก็หมดอายุไปแล้วก็ตอนนี้ใช้อิเล็กทรอนิกส์แล้วเขาก็จะส่ง ID ตัวนั้นมาให้เราแล้วเราก็ไปกรอกข้อมูลในเว็บไซต์อะไรของรัฐบาลของเขาให้เรียบร้อยแล้วทีนี้เขาก็จะส่งไอ้เลขเป็นเลขประจำตัวของเราเวลาแบบเอาไปโรงพยาบาลที่นี่แปลกมากเลยเธอปกติเราอยู่ที่ไทยใช่ไหมเราจ่ายค่าเหมือนแบบประกันสังคมอย่างเนี้ยเราก็จะเลือกแบบโรงพยาบาลที่ไหนก็ได้แล้วก็ลงชื่อเข้าไปตามประสบการณ์ของเราเนาะแล้วก็ลงชื่อเข้าไปว่าเราเลือกโรงพยาบาลนี้แต่ที่นี่ไม่เราต้องลงชื่อเข้าไปในโรงพยาบาลแล้วก็รอว่าเขาจะส่งอีเมลกลับมาไหมว่าโรงพยาบาลเต็มเขาสามารถรักษาเคสเราได้ไหมอะไรแบบนี้บานั่นแหละทีนี้เป็นช่วงหางานอยู่ประมาณเดือนหนึ่งก็เริ่มหางานสมัครหลายๆที่คือฉันสมัครหลายที่มากกลัวเขาไม่รับด้วยความที่เราไม่ได้แบบมีประสบการณ์ที่นี่ด้วยเนาะแล้วเผื่อด้วยแหละว่าถ้าเขาไม่รับก็ต้องมีที่ใดที่หนึ่งนั่นแหละที่รับเรากว่าจะรอเอกสารจากไทยเสร็จอะไรแบบเนี้ยก็ใช้เวลาประมาณแบบ6 เดือนงานในช่วงซัมเมอร์รู้สึกแบบชีวิตมีชีวิตชีวาขึ้นกว่าช่วงแบบฤดูหนาวมากๆในช่วงแบบเปลี่ยนฤดูน่ะเรารู้สึกแบบแฮปปี้ขึ้นเธออยากทำนู่นทำนี่ทำนั่นแล้วก็ทำงานไปด้วยนะอันนี้ก็เป็นประสบการณ์ครั้งแรกที่เรามาอยู่ที่นี่นะคะที่จากตั้งแต่ประสบการณ์ครั้งแรกในการขึ้นเครื่องจนมาอยู่ที่นี่แล้วก็ได้งานทำมาแชร์ให้ทุกคนฟังว่าเป็นยังไงเปลี่ยนแปลงเราต้องเจออะไรบ้างเนาะขอบคุณทุกคนมากๆนะคะที่คอยซัพพอร์ตแล้วก็ให้กำลังใจกันในการทำคลิปวิดีโอสำหรับวันนี้เราก็พอแค่นี้เนาะแล้วติดตาม EP หน้าจะมาเล่าเรื่องอะไรให้ฟังสำหรับวันนี้ไปแล้วนะคะบ๊ายบาย